ของแท้สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะไม่อยากหัวเราะเลยค่ะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ วันนี้เราได้มาเจอกันเป็นทางการนะคะต้าค่ะอ๋อโอเคค่ะคือต้องขออภัยจะบอกเมื่อกี้เราซ้อมใหญ่กันมานะคะแล้วเพิ่งมารู้ว่าหลังจากที่ไลฟ์ไป15นาทีนะคะลืมกดสาธารณะก็เลยต้องขออนุญาตหัวเราะนิดนึงนะคะนัดไว้ทุ่มหนึ่งนะคะก็โอเคค่ะขอแนะนำตัวก่อนนะคะก็เบลนะคะซูเรียโตหลงนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวขอบอกที่มาของชื่อก่อนนะคะซูเรียเนี่ยเป็นภาษาอินโดนีเซียนะคะความหมายก็จะประมาณว่าเวลาใกล้รุ่งนะคะคือเหลืออีกนิดนึงมันใกล้จะสว่างแล้วอีกนิดนึงแต่แบบมันสว่างยังไม่สว่างไงก็เลยออกมาสีนี้นะคะออกมาสีนี้นะคะก็ทีนี้คือยังขำยังแบบว่าอารมณ์มันยังค้างอยู่คือจริงๆนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าขำยังไงเพิ่งจะรู้ไงว่าไอ้ที่เราสองคนเนี่ยไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่15นาทีก่อนเพิ่งทราบว่ามันยังไม่ได้กดแชร์ใช่ค่ะนั่งคุยกันสองคนใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยทำไมกล้องเนี่ยแบบสีผิวธรรมชาติมากเลยนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้ใสวิ่งมากธรรมชาติมากเลยโอเคค่ะคนแนะนำตัวก่อนค่ะก็ต้านะคะต้าเนี่ยก็สำหรับชื่อต้าก็มีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือเป็นชื่อว่าลาลิต้าค่ะต้าชื่อลาลิต้าก็เป็นชื่อที่พี่สาว2คนเป็นคนตั้งให้นะคะก็คือว่าบังเอิญว่าตอนที่ตัวเองคลอดออกมาเนี่ยตัวเองก็แบบว่าคลอดออกมาโดยขณะพี่สาวโตแล้วเขาอาจจะนั่งดูหนังอินเดียอยู่แล้วก็เลยลาลิต้าเป็นภาษาอินเดียไม่ใช่หนังเวียดนามอะไรอย่างนี้นะเป็นอินเดียนะจ๊ะซูเรียจ๋าเป็นภาษาอินเดียนะคะลาลิต้าก็เป็นชื่อที่สวยงามมากและความหมายก็ดีนะคะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรอ่ะจ้าโอเคแล้ววันนี้เรามาทำไมเอ่ยหัวเราะอีกแล้วซูเรียหัวเราะไม่หยุดนะคะมีนางฟ้าเดี๋ยวต้าจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนางถึงหัวเราะไม่เล่าหน่อยเมื่อกี้ไลฟ์ไปรอบนึงแล้วค่ะความลับก็คือว่าเมื่อกี้ไลฟ์ไปรอบนึงแล้วมันเนื่องมาจากว่าต้าเนี่ยไปกดโอเคกด Public State ก็คือแล้วก็ไม่ได้กดไลค์ทีเนี้ยพอไม่ได้กดไลค์ปุ๊บเราก็พูดกันไปนะคะจนหมดสคริปต์แล้วก็มีพี่ท่านนึงโทรมาบอกว่ามีนางฟ้ากระซิบทำไมฉันไม่เห็นพวกแกหน้าเฟซแล้วก็เลยหาแตกข่าวว่าไม่เห็น2คนที่คุยไปตั้งนานนี่คือคุยอยู่2คนครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ2คนก็คือเพราะว่าคนนี้ค่ะลืมกดอาจารย์ค่ะโอเคค่ะมันก็เป็นด้วยประการชนิดเลยนะคะมันเหมือนเราได้ซ้อมใหญ่เบลกับต้าโอเคก่อนอื่นก็ต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะว่าวันนี้ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกว่าเป็นการเปิดตัวเพจนะคะอย่างเป็นทางการเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยเจตนาเราต้องการที่จะเปิดเพจอย่างเป็นทางการวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะวันจันทร์ที่เท่าไหร่วะแกวันที่12พฤศจิกายนค่ะแต่เนื่องจากมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะแอบกระซิบมาว่าให้ถือฤกษ์เปิดตัวเพจวันนี้ไปเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะพรุ่งนี้วันที่10วันนี้วันที่9ก็ถูกดีเนาะมาลืมวันที่11วันที่9นี่ตัวเลขมันสวยไงแล้วก็พรุ่งนี้วันที่10เนี่ยมันก็จะตรงกับวันที่คือมันอิงกระแสกำลังเขาจะเปิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่รวมที่สุดของที่สุดนะคะมาอยู่ด้วยกันนะคะก็คือที่ไอคอนสยามนะคะเราก็ต้องชิงเปิดก่อนไอคอนสยามเพราะว่าเดี๋ยวไอคอนสยามมาปุ๊บความตื่นเต้นของเรามันจะลดลงนะคะแต่วันจันทร์นี้นะคะเราก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ไลฟ์ดีๆมาฝากก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวต้าจะขออนุญาตนะคะขออนุญาตแชร์เดี๋ยวคุณสุเรียช่วยเปิดโทรศัพท์ให้หน่อยนะคะจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้โอเคค่ะก็วันนี้มาจะครูแจ้งเหตุผลไปแล้วว่าทำไมถึงใช้คำว่ากึ่งทางการไม่รู้มันเป็นไรเปิดไม่ได้วันนี้นะคะก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าทำไมชื่อเพจของเราวันนี้เราเปิดเพจนะชื่อเดลต้านะคะ Wave of Happiness นะคะก็คือเป็นเพจที่ให้ความหมายของชื่อว่าเป็นคลื่นพลังแห่งความสุขนะคะแล้วก็ทำไมมันถึงเป็นคลื่นพลังแห่งความสุขในวันนี้จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เรา
คือมันอย่างนี้คือเมื่อคืนเนี่ยนะคะเหตุผลเลยก็คือว่าที่ทุกอย่างนะคะมันแบบมันเก็ตไอเดียเอาตอนแบบว่าวินาทีสุดท้ายก่อนเข้านอนหลังมื้ออาหารเย็นอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยแบบว่ากระทันหันมากนะคะเมื่อวานเนี่ยหลังจากทานมื้อเย็นกันแล้วบนโต๊ะอาหารเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราสองคนเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอะไรที่แบบว่าเป็นสตอรี่ที่ดูแล้วก็น่าจะแบบว่าเป็นอะไรแกก็คือเหมือนกับว่าเราผ่านประสบการณ์อะไรมาเยอะเป็นถามว่าวันเนี้ยคือหมายความว่าอาจจะเป็นแบบอย่างนะคะหรือว่าเป็นหนังสือเรียนใช้คำว่าเป็นหนังสือเรียนแล้วกันนะคะอีกเล่มหนึ่งให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านใครหลายๆท่านที่อาจจะมีพูดถึงเราก็มีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรก็ค่อนข้างจะเยอะจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เรียนอย่างนี้งั้นเล่ามาประวัติมาตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะคะสมัยโน้นเลยนะคะก็คือว่าเบลกับต้าเนี่ยนะคะใช้คำเบลกับต้าคือเราเกิดนานแล้วเราไม่ได้แก่นะคะแต่เราเกิดนานแล้วนะคะก็คือว่าเบลกับต้าที่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยปวชเลยนะคะตั้งแต่สมัยปวชเลยแล้วเราสองคนเนี่ยบางก็ได้มาอยู่ในแก๊งเดียวกันเดี๋ยวมีโอกาสคงจะแบบว่าเชิญเพื่อนๆร่วมแก๊ง 4-5 ท่านได้มีโอกาสนะคะมารวมกลุ่มกันนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็บังเอิญว่ามีความรู้ความสามารถทักษะที่ใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นชอบร้องเพลงชอบจัดรายการชอบแบบประเภทเนี้ยนะคะแบบสายบันเทิงนิดนึงนะคะแล้วก็เราก็มีโอกาสนะคะได้ประกวดร้องเพลงแล้วก็มีโอกาสได้เป็นนักร้องในวงดนตรีของทางวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสนะคะได้ไปเข้าเขาเรียกว่าแคมป์ดีเจยุวชนระดับจังหวัดรุ่นแรกของจังหวัดสตูลนะคะเป็นเด็กสตูลนะคะหน้าตาอย่างนี้ไม่เชียงใหม่แน่นอนนะคะก็คือว่ามีโอกาสได้จัดรายการนะคะในสถานีวิทยุนะคะก็คือว่ามีโอกาสได้เข้าร่วมอบรมตอนนั้นเราไปอบรมแล้วก็แข่งขันคุณสุริยเปิด Facebook ที่จะแชร์ไปอบรมนะคะแล้วก็ร่วมแข่งขันการเป็นยุวชนดีเจยุวชนการเป็นดีเจยุวชนเราก็เคยเป็นยุวชนเนาะจ้าเราก็เคยเป็นวัยรุ่นก็คือเราก็มีโอกาสได้แข่งขันแล้วเราก็มีโอกาสได้ประสบการณ์หลายอย่างตรงนั้นนะคะจนตัวตาเองเนี่ยก็ได้ไปเป็นดีเจเยาวชนจริงๆจัดรายการให้กับเด็กๆส่วนคุณสุริยก็ได้เป็นดีเจจริงๆเลยก็คือจัดรายการเปิดเพลงให้กับใครหลายๆคนที่จังหวัดสตูลในตอนนั้นนะคะและหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่วงการทำธุรกิจทีเนี้ยเมื่อเข้าสู่วงการทำธุรกิจจนกระทั่งวันหนึ่งเราอยู่คนละค่ายนะคะเราก็อยู่คนละค่ายแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะคะเราจะไม่บอกนะว่าในบ้านเรานี่มีสินค้า 2-3 ยี่ห้อนะคะแต่มันไม่ตีกันไม่ตีกันค่ะใช้ร่วมกันได้หมดเลยรักใคร่กันดีมากนะคะเพราะว่าเราก็คือพูดง่ายๆว่าเราทั้งคู่อยู่ในระดับผู้นำของแบรนด์นั้นๆทั้งคู่เลยทีเนี้ยในเมื่อผู้นำสองคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันในเมื่อคนที่มีความรู้ความสามารถมาอยู่ด้วยกันวันนี้จึงเกิดไอเดียว่าทำไมเราถึงไม่เอาความรู้ที่เรามีนะคะมาแบ่งปันให้กับใครหลายๆคนที่ติดตามเราทำไมเราถึงไม่เอาความรู้ที่เรามีเนี่ยมาส่งต่อให้กับผู้คนไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องของแนวคิดไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องตลาดออนไลน์ทั้งหมดค่ะก็คือสรุปว่าวิสัยทัศน์ชีวิตวิสัยทัศน์งานแล้วก็วิสัยทัศน์ธุรกิจนะคะซึ่งเรามั่นใจว่าจากประสบการณ์ของเราทั้งสองคนรวมกันนะคะในระยะเวลาอันยาวนานเนี่ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราไม่ได้ทำเล่นๆแต่ละธุรกิจเนี่ยเราก็ทุ่มเทแล้วก็ใส่หัวใจนะคะในการสร้างมันขึ้นมานะคะซึ่งเราก็ถือว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะเป็นหนังสือเรียนเล่มสำคัญให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านได้นะคะแชร์แล้วเราโอเคเข้าสู่เรื่องของชื่อเพจเนี่ยตื่นเต้นนะคะก็คือว่าจะใช้ชื่อเพจว่าอะไรดีก็เลยสลามค่ะคุณณัฐวุฒิเดี๋ยวคนนี้ติดตามตลอดเลยนะคะเดี๋ยววันหลังจะเชิญคุณณัฐวุฒินะคะมาเป็นเกสต์บ้างนะคะก็คือว่าเราก็เลยแบบกำลังทวนชื่อแบบเบลต้าเอ๊ะมันก็มีคำหนึ่งแวบเข้ามาในสมองที่มีอยู่น้อยนิดนะคะก็คือคำว่าเดลต้ามันคล้ายๆคำว่าเดลต้าเดลต้าก็เลยแบบทักขึ้นมานะคะว่าเฮ้ยมันก็เป็นคล้ายๆแบบมันมีความหมายนี่นะมันคล้ายๆชื่อคลื่นอะไรสักอย่างคลื่นเดลต้าใช่ไหมคะก็เลยไปเซิร์ชหาความหมาย
เสิร์ชหาความหมายอัสสลามุอะลัยกุมค่ะครูซีโคซีนะคะเนี่ยตัวเก่งทั้งนั้นเลยหัวกะทิทั้งนั้นเลยเดี๋ยวก็ต้องเชิญมาเข้าไลฟ์ของเราบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญคนที่เขามีความรู้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งปันนะเข้ามามีโอกาสได้มาอยู่ตรงเนี้ยแกเดี๋ยวเราเชิญเขามาเขาจะได้พูดไหมถามจริงฉันก็ว่าเชิญเขามาเขาจะได้พูดแกฉันหน่อยอธิบายชื่อเพจถึงไหนแล้วก็อยากจะขัดตรงนี้ว่าคือต้าเนี่ยเป็นคนบอกเขาอยากแบบมีส่วนร่วมว่าต้าเนี่ยคือเป็นคนบอกเขาว่าเฮ้ยเบลแกลองเสิร์ชคำนี้ซิฉันว่าคำนี้มันมีความหมายนะคำว่าเดลต้าเนี่ยมันมีความหมายนะแล้วก็เขาก็เลยว่าเสิร์ชแล้วก็ต่อเลยทีนี้ก็สรุปว่ามันก็คือไปเจอความหมายของคำว่าคลื่นเดลต้าก็คือประมาณว่าเป็นคลื่นที่มีความถี่เดี๋ยวแกคือเมื่อกี้ฉันก็ท่องความหมายของชื่อมาอย่างดีแต่เราต้องเนียนแบบอย่าให้ใครรู้ว่าเรากำลังอ่านสคริปต์อยู่ไม่มีใครรู้นะคะไม่มีใครรู้แน่นอนเลยค่ะแบบนี้ค่ะไม่รู้ก็คือว่าเขาบอกว่าคลื่นเดลต้าเนี่ยเป็นคลื่นความถี่ที่มีความถี่ประมาณ0 ถึง 4 รอบต่อวินาทีเป็นคลื่นสมองที่ช้าที่สุดสมองช้าที่สุดนะคะสภาวะนี้จะทำให้ร่างกายเกิดความผ่อนคลายนะคะแล้วก็เกิดความผ่อนคลายในระดับที่สูงมากเป็นคลื่นสมองที่ทำงานเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นจิตไร้สำนึกสมองช้ากับจิตไร้สำนึก มันลงตัวมากเลยนะคะคือคำว่าจิตไร้สำนึกก็คือว่าณขณะที่เราหลับพักผ่อนเนี่ยก็คือว่าจิตเราไม่ได้คิดอะไรมันว่างเปล่าก็คือจิตมันปล่อยวางมันโล่งนะคะทีนี้เนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนที่แบบร่างกายหลับลึกจริงๆไม่มีการฝันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอารมณ์แบบว่าคนที่นั่งสมาธิหรือว่าถ้าเป็นมุสลิมเราก็คือแบบละหมาดเนี้ยใช่ไหมคะหลังจากที่คือขณะที่เราทำสมาธิหรือละหมาดเนี่ยจิตเรามันแบบเป็นสุขสงบสุขแล้วแหละแต่หลังจากละหมาดเสร็จนั่งสมาธิเสร็จบางครั้งเนี่ยอารมณ์นั้นความรู้สึกสงบสุขเนี่ยมันก็ยังเชื่อมโยงมานะคะหลังจากที่เราทำสมาธิเสร็จหลังจากที่เราละหมาดเสร็จใช่ไหมมันก็คือว่ามันเกิดความเชื่อมโยงระหว่างอารมณ์ที่สงบสุขรู้สึกอิ่มเอมอยู่ข้างในนะคะและมันก็เลยส่งผลต่อพฤติกรรมหลังจากนั้นของเราด้วยใช่สวัสดีค่ะพี่แมมสวัสดีขอบคุณสวัสดีค่ะคุณปุ๋ยนะชาคนนี้ก็มีแต่แบบผู้หญิงสวยเก่งและอะไรมากเลยมีบอกว่าการทั้งสองสวยพูดเก่งขอบคุณมากๆนะคะถ้าจะเชิญแต่ละท่านมาเราต้องคิดหนักมันจะไม่มีช่องว่างให้เราหรือเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็คือว่าสรุปว่าโทรศัพท์งามค่ะโทรศัพท์งามค่ะเคสงามมากเลย50 บาทนะคะตอนต่อแต่เขาบอกว่าเขาตั้งไว้59 บาทแล้วขอต่อเลย50โอเคค่ะทีนี้ก็ต่อแล้วก็เมื่อกี้คำว่าความสุขต้าพูดไว้คำว่าความสุขใช่ไหมคะต้าบอกว่าคลื่นเดลต้าเนี่ยเมื่อเราฟังแล้วเหมือนที่คุณสุริยอธิบายว่ามันคือเป็นคลื่นที่ส่งพลังงานบางอย่างเข้าไปในระดับจิตใต้สำนึกของเรานะคะคือเรื่องนี้เราจะไม่พูดลึกหรอกค่ะแต่ว่าแค่อธิบายให้มันเป็นตามหลักการเพราะจริงๆแล้วถามว่าเราต้องการสาระมากไหมสนุกสนานกันดีกว่าคือวันนี้เราก็ต้องสารภาพตรงๆนะคะว่าถ้าจะหาสาระกับเราวันนี้เนี่ยมันจะน้อยมากเพราะว่าจริงๆเราตั้งใจจะเปิดวันจันทร์ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ดีก็ต้าก็ทำภาพเพจขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมีเรื่องที่มาของภาพเพจให้ฟังเห็นนะคะเมื่อกี้นิดนึงที่บอกว่าความสุขคือชอบคำนี้มากค่ะเพราะว่าความสุขเนี่ยมันจะเป็นสารตั้งต้นของความสำเร็จถ้าชีวิตมันประกอบไปด้วยความสุขความสำเร็จเนี่ยมันก็จะสามารถแบ่งปันความสุขความสำเร็จให้กับคนรอบข้างได้นะคะจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยนะสุริยาเขานี่คือมีการวิเคราะห์มาเลยนะคะเป็นวิทยาศาสตร์เลยค่ะว่าถ้าวันนี้คุณโฟกัสแต่ในเรื่องของความสำเร็จมันจะไม่ได้ความสำเร็จนะคะเพราะว่าจุดตั้งต้นเหมือนที่คุณสุริยาบอกว่าความสุขมันต้องมาก่อนความสำเร็จเมื่อคุณมีความสุขความสำเร็จมันจึงเกิดเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเอาความสุขกับคลื่นเดลต้าแล้วก็กับเพจเบลและต้าเนี่ยค่ะมาเชื่อมโยงให้มันเป็นวงกลมมันก็เลยทำให้เพจนี้เนี่ยค่ะสร้างขึ้นมาเหมือนเราเนี่ยส่งคลื่นพลังจากเราสองคนเนี่ยนะคะออกไปยังคนที่อยู่ภายนอกเนี่ยค่ะให้ทุกคนได้มีความสุขกับเรื่องราวที่เราเอามาให้ในแต่ละวันนี่แหละค่ะมันก็ประมาณนั้นเองคือคิดได้นะเดี๋ยวนั้นเลยนะคะในเรื่องของความสุขไหนบอกว่าจะไม่เอาสาระไงเนาะเยอะไปนิดนึงพูดอะไรเยอะไปนะคะเยอะไปต้องสวัสดีค่ะคุณหลานมีหลานแล้วนะคะหลานนี่ไม่ใช่ลูกของลูกน้องหนุ่ยของเรานะคะน้องหนุ่ยนี่น่าสงสารมากเลยค่ะคือเบลจะเป็นคนที่มอบความสุขให้คนรอบข้างแต่เด็กๆเลยนะคะแกไปทำอะไรเคสโทรศัพท์งาม
คืออารมณ์แบบว่าเคยเห็นไหมผู้ใหญ่ชอบแกล้งเด็กเมื่อก่อนที่บ้านจะมีคูน้ำหน้าบ้านไม่ต้องบอกเลยนะว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะจะมีคูน้ำหน้าบ้านก่อนจะเป็นท่อระบายน้ำไงมันจะมีคูน้ำหน้าบ้านแล้วก็ทีเนี้ยก็บางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะชอบแกล้งเด็กนะคะแบบว่านั่งปุ๊บเนี่ยก็จะแบบว่าจับตัวแล้วก็แกล้งแบบผลักให้ตกคูอ่ะแล้วเขาก็ดึงกลับมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบสนุกนะคนแกล้งอะสนุกไงแต่เด็กไม่สนุกอะคืออันแบบว่าจิกตาไม่ใช่เรามองผู้ใหญ่คือเรามองพฤติกรรมของผู้ใหญ่เขาชอบแกล้งเด็กไงจะผลักเด็กลงไปในคูแล้วก็ดึงตัวกลับมาแล้วก็เอ๊ะอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ไม่ตกเราก็อยากเรียนแบบบ้างไงน้องหนุ่ยนี่เลยคุณอัชราสุปราณีนี่เลยหล่อนนั่งอยู่ริมคูน้ำค่ะแล้วผู้ใหญ่อีกท่านนึงเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครนะคะก็คือหลับอยู่บนแคร่น้องหนุ่ยก็นั่งริมน้ำเราก็แบบไม่ได้หมั่นไส้ด้วยค่ะริมน้ำด้วย ไม่ได้หมั่นไส้อะไรเป็นการส่วนตัวเลยก็แกล้งผลักไงแกล้งผลักบ้างแต่อีนี่ผลักแล้วไม่ดึงกลับไงผลักคือผลักเลยไงก็คือก็คือมาถึงนี่แต่แบบเป็นเรื่องใหญ่เลยนะเพราะน้องเขาตกแล้วน้ำมันก็ค่อนข้างลึกอะค่ะคือผู้ใหญ่ต้องช่วยได้ทันยังมีชีวิตรอดจนทุกวันนี้เลยเนี่ยยังมีชีวิตรอดมาหัวเราะถึงทุกวันนี้แบบว่าเรื่องนี้ยังรู้สึกเป็นเรื่องเล่าจนตายเลยนะคะยังรู้สึกผิดอยู่นิดเดียวนะหนุ่ยนิดเดียว รู้สึกผิดไม่เยอะเลย ยังรู้สึกผิดอยู่เลยบอกว่าเนี่ยเป็นพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าเราไปลอกเลียนแบบผู้ใหญ่นะแล้วแบบอันนี้เด็กไม่ควรชีวิตเลยใช่เสี่ยงมากนะคะค่ะก็โอเคค่ะต่อนะคะเกี่ยวอะไรเนี่ยนะคะเกี่ยวอะไรเมื่อกี้บอกว่าจะเล่าเรื่องทำคือพูดง่ายว่าเพจนี้มันคือทำมาด้วยเป็นเพราะเราสองคนจริงๆแล้วทีเนี้ยในการที่จะทำภาพเป็นที่เป็นภาพโปรไฟล์คือพูดง่ายว่าภาพโปรไฟล์เนี่ยโอเคเราก็เป็นภาพเราสองคนนะคะก็คือถ่ายด้วยกันน้องหนุ่ยบอกว่าโดนแย่งของเล่นทุกวันเลยคงจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะด้วยนิสัยเอาไว้เผาเขาไม่เรียกนิสัยพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำทุกวันเขาไม่เรียกว่านิสัยค่ะเขาเรียกว่าจะจุดโอเคทีนี้มาถึงชื่อเพจของเราต่อทีนี้มาเสร็จแล้วปุ๊บต้าเนี่ยก็อยากจะได้ภาพการ์ตูนเพราะว่าต้ามองว่าเฮ้ยภาพการ์ตูนสาวมุสลิมอ่ะมันจะน่ารักไงเพราะว่าแบบใส่คือมันน่ารักกว่าภาพจริงๆของเราสองคนอยู่แล้วอะค่ะทีนี้ก็เลยส่งภาพก็เลยทำตัวเองเป็นคนทำภาพทำวิดีโอเป็นหน้าที่ตรงนั้นคุณสุเรียเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในเรื่องของการคิดคอนเทนต์คิดเนื้อหาว่าเราจะคุยอะไรบ้างซึ่งเนื้อหาที่มีอาจจะสาระบ้างไม่สาระบ้างก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยแต่คนคิดบอกไปแล้วว่าสาระ 20% แล้วทีนี้ก็เลยคิดมาเป็นภาพขอดูภาพหน่อยค่ะคุณสุขอโชว์หน่อยภาพหน้าเพจคือมันจะสลับกันนิดหน่อยนะก็ไปใกล้นิดนึงนะคะทางนี้โอเคนี่ไงจริงๆแล้วเนี่ยฝั่งผู้หญิงท่านนี้จะเป็นสีแทนใช่ป่ะท่านนี้จะเป็นผิวขาวแต่บังเอิญว่าอิริยาบถเนี่ยของผู้หญิงผิวสีแทนเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้าผิวสีแทนในภาพการ์ตูนแล้วก็เบลเนี่ยแบบผิวขาวอะไรเงี้ยผิวแบบขาวเหลืองเงี้ยก็คือว่าต้านี่จะเป็นบุคลิกที่แบบว่าที่เรามาเติมเต็มหรือว่าฟูลฟิลกันได้เนี่ยเพราะว่าต้าจะเป็นบุคลิกที่แบบว่าสุขุมแล้วก็แบบจะแอบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยจะแอบเขาจะไม่แอบไม่การแอบนะจ๊ะคือจะแอบเรียบร้อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแม่บ้านสุขุมแล้วหัวเราะก็แบบว่าหัวเราะทีก็นิ้ว10มือก็มือ10นิ้วก็คือปิดหมดเลยอย่างเงี้ยคลิส่วนเบลนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้วผงผางบุคลิกแบบว่าเปิดเผยนะคะไม่เรียบร้อยนิสัยไม่ดีไม่มีมารยาทขาดคุณสมบัติผู้ดีข้อที่7มาตรา2วรรคที่3หน้าที่16อะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าก็เลยแบบมันตรงกับบุคลิกของการ์ตูนที่แบบตัวสีขาวผิวขาวอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าเลือกแบบทะเลนนะคะจริงๆแล้วมีใครถามปะเนี่ยตอบยาวขนาดนี้ใช่ค่ะมีใครอยากรู้ปะเนี่ยทีนี้โอเคแกเขาให้เวลาอะไรส่วนที่เขาให้เวลานานแค่ไหนอะก็จริงๆแล้วก็ถ้าจะไม่ให้คนดูเบื่อก็อย่าเกิน30นาทีนะคะค่ะโอเควันนี้เราก็สรุปว่าวันนี้เรามาเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราคือต้าและเบลที่จะมาเป็นเจ้าของเพจเดลต้านะคะ Wave of Happiness นะคะเฮ้ยวันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้หรือยังอะอะไรจ๊ะของแถมไม่ใช่ของแถมดิของแจกแต่วันนี้ยังไม่มีวันนี้ยังไม่มีสวัสดีค่ะคุณวีระดลคนนี้ก็ท่านนี้ก็น่ารักมากๆเลยค่ะกดไลค์กดแชร์ตลอดกดไลค์ตลอดเลยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆก็สัญญานะคะว่าจะพยายามต้องใช้คำว่าพยายามแบบว่า
เฟ้นนะคะข้อมูลเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ทุกๆด้านของชีวิตและไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ชีวิตงานธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเอามาเติมเต็มกันได้หมดเลยนะคะคือเบลก็เชื่อในความสามารถของเพื่อนเบลนะในเรื่องของสาระนะคะส่วนเรื่องของการเรื่องของไร้สาระนี่เบลก็เชื่อในศักยภาพของเบลมากๆเลยนะคะคือวันจันทร์เดี๋ยวทุกอย่างมันจะกลับกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมาเจอของเรารับรองว่าคุณอาจจะได้รอยยิ้มกลับไปถึงจะไม่ได้สาระบ้างหรือสาระบ้างมันก็ไม่เป็นไรเนาะทุกอย่างมันมีแง่ดีแอบแฝงอยู่แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราติดภารกิจจริงๆพรุ่งนี้ก็อยากจะแบบอยากจะมานั่งไลฟ์เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาเปิดตัวไอคอนสยามไอคอนสยามอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะจริงๆเราก็อยากจะไปเนาะแล้วก็ไลฟ์คืออยากให้เขาบอกว่าวันหลังไลฟ์แบบเต็มจอนะคะจะได้เห็นชัดๆใช่หรอเต็มจอใช่ไหมชัดไหมชัดหรือยังคะไม่ชัดหรอคะวันนี้ไม่ชัดหรอคือไม่อยากเห็นหน้าใกล้ๆว่างั้นเถอะหรืออยากเห็นหน้าใกล้ๆคะเดี๋ยวหนุ่ยวันนี้ไม่เต็มจอนี่มันเห็นครึ่งบนหรือว่าครึ่งล่างเดี๋ยวเราไปถามหลังใหม่เดี๋ยวเราไปดูโอเคค่ะขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำเดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์นี้ในอีกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปดูว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหนอย่างน้อยวันนี้เราก็เชื่อว่าหลายคนก็ได้ให้คำแนะนำดีๆมาไม่ว่าจะเป็นวันเปิดเพจของเราไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานที่นะคะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเจอแต่คนน่ารักใช่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้ววันนี้ต้าก็คิดว่าอยากจะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากแต่ว่ามันไม่เป็นไรเพราะว่าเชื่อว่าในวันถัดไปเราก็มีอีกหลายๆคอนเทนต์อีกหลายๆเนื้อหาอีกหลายๆความรู้เนี่ยมาฝากอยู่แล้วแน่นอนนะคะค่ะก็วันนี้ก็ลาไปจะไปแล้วเหรอเดี๋ยวของฝากคือจะบอกว่าอ๋อใช่จะรีบไปไหนก็อย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอแบบว่ามันกระทันหันมากเลยค่ะกับการที่แบบว่าหาสถานที่นะคะแล้วก็แบบมีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงต้องมานั่งคิดพล็อตเรื่องทำภาพในเพจกันโน่นนี่นั่นแต่ก็อารมณ์แบบว่าอยากเปิดตัววันที่9สมองมันหลั่งไหลแล้วอยากเปิดตัวที่9ไงแต่ไอข้อมูลเนี่ยแบบยังไม่รู้จะหยิบอะไรออกมาคุยไงก็เลยแบบว่ามันไม่เป็นไรใช่ไหมก็แค่คือวันเนี้ยเหมือนกับสมองมันหลั่งไหลมากเลยว่าอยากจะทำอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยคิดแล้วก็ทำก็เลยคิดว่าลงมือทำดีกว่าเสาร์อาทิตย์เหตุผลที่แบบว่าเว้นเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์นี้เราทั้งคู่ก็มีภารกิจอะค่ะใช่ค่ะมีภารกิจแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็เราจะเป็นโปรแกรมแบบนี้นะคะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ประมาณเวลานี้แหละค่ะก็คือทุ่มหนึ่งเนาะเราก็จะมาเจอกันในทุกๆวันนะคะเพราะว่าอยากจะมาเจอกันเร็วๆบางคนอาจจะอยากจะไลฟ์ตอนดึกๆแต่ว่าเราคิดว่าเวลานี้น่าจะดีกว่าเนาะประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยคือทุ่มนึงเนี่ยแบบอย่างน้อยเจ้าของสถานที่เขาก็จะบอกว่าจะไม่รำคาญเยอะยังไม่นอนนะคะเราก็มารบกวนได้ค่ะตลอดนะคะเดี๋ยวเจ้าของสถานที่ก็อนุญาตน่ารักสำหรับเราอยู่แล้วค่ะแต่เสาร์อาทิตย์นี้เราก็ต้องหาอะไรข้อมูลดีๆเนาะมาแจมมาลงบ้างแต่อาจจะไม่ใช่การไลฟ์สดเดี๋ยวต้าจะหาข้อมูลดีๆมาฝากวันเสาร์อาทิตย์นี้เพราะว่าต่างคนต่างก็มีนะคือเหมือนกับว่าฝั่งน้องก็เราอาจจะไลฟ์มาจากคนละฝั่งก็ได้ไปอบรมได้แต่ว่าเหมือนต้าเขาเรียกไปสัมมนาแกลไปอบรมนี่คือนิสัยไม่ดีจ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีหลายๆอย่างมานำเสนอเนาะแล้วก็มีมาแจกด้วยเหมือนที่สุริยบอกว่าหน้าตาอย่างเรานะคะทุกท่านคิดว่าเราอยากจะแจกอะไรคะอะไรดีคะที่เราจะแจกหน้าตาอย่างเราเนี่ยแจกอะไรดีคะแกถามใครอะแกระบุชื่อไปหน่อยดิไม่ต้องระบุไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าเราจะแจกอะไรเอาเป็นว่านะคะวันจันทร์เนี่ยนอกจากข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆแล้วเราก็จะมีของแจกเซอร์ไพรส์มาแจกทุกท่านด้วยนะคะดีมากค่ะดีมากค่ะของอะค่ะนะคะให้เดาให้เดาล่วงหน้าได้นะคะว่าแบบว่าหน้าตาประหลาดอย่างเราสองคนเนี่ยถ้าจะแจกอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นเลยค่ะโอเคค่ะถ้างั้นคุณสุริยาลาไปก่อนดีกว่าเนาะต้องลาไปก่อนมีอะไรที่เราลืมพูดบ้างเนี่ยไม่มีแล้วนะความหมายของเพจแล้วนะคะจริงๆแล้วเราสองคนอะมาถึงอายุรุ่นนี้เราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะรุ่นนี้เลยเหรอรุ่นนี้จ้ะเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะผ่านชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลานอะพูดง่ายๆว่าถ้าพูดออกไปเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยเหมือนฉันเลยอะเหมือนฉันเลยชีวิตฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเอางี้ก่อนจบเนี่ยขอถามต้านิดนึงนะคะถามต้านิดนึงว่าคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ของต้านี่คืออะไรคุณค่าของ
ความหมายหรือว่าคุณค่าของ พูด การมี ง่ายๆ ชี คื วิ อ ต เกิดมาทำไมใช่ไหม เกิดมาทำไมมีความหมายเดียวกันบ่เอาเกิดมาทำไมแล้วกัน เกิดมาทำไม โอเค ไม่เอาคุณค่าแล้วกัน แก โอเคขอบคุณ ฉันจะชด สำหรับ ผิ คุ ด ณค่า มันเป็นการ คืออย่างนี้สำหรับตัวต้าเองนะคะณตอนนี้หลังจากนี้ไปสำหรับคุณค่าของการที่ต้าเกิดมาคือเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อให้ความรู้กับผู้คนอะค่ะเพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วถามว่าตัวเองมาถึงตรงเนี้ยก็มีโอกาสได้เรียนในหลายๆแขนงนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นโค้ชให้กับใครหลายๆคนทำคอนซัลท์เกี่ยวกับมาร์เก็ตติ้งออนไลน์ให้กับใครหลายๆคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมองว่าด้วยความรู้ความสามารถที่มีตรงนี้คุณค่าสำหรับตัวต้าเองหลังจากนี้คือการให้สิ่งเหล่านี้กับผู้คนค่ะเนี่ยสำหรับต้าเลยนะคะดูเป็นนางงามแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคิดอย่างนั้นจริงๆถ้าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ก็อินบ็อกซ์เข้ามาถามได้ถ้าจะปรึกษาเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแนวคิดทุกอย่างก็ให้คำปรึกษาได้หมดเพราะว่าโดยส่วนตัวตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนรวมทั้งเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองด้วยนะคะในความคิดต้าอย่างหนึ่งเลยนะเบลต้ามองว่าต้าไม่เคยที่จะเขาเรียกว่าหมดศรัทธาหรือหมดหวังอะไม่เคยหมดศรัทธาไม่เคยหมดหวังกับความเป็นมนุษย์นะคะต้าเชื่อว่าทุกคนนะเปลี่ยนแปลงได้โดยอะไรรู้ไหมคะด้วยความรักค่ะเราทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความรักคำนี้นี่คือขนลุกเลยนะคะคำว่าความรักนะคะเป็นคำที่หลายๆคนคือค้นหาแล้วก็อยากได้รับบางคนค้นหามาตลอดชีวิตเลยนะคะมันเป็นคำสั้นๆแต่แบบความหมายกินใจมากสำหรับตัวเบลเองเนี่ยนะคะคุณค่าของการมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่างที่บอกว่าบางครั้งในชีวิตเราเนี่ยก็มีอะไรที่ได้ทำผิดพลาดไปตัดสินใจผิดพลาดไปหลายๆครั้งในชีวิตนะคะแล้วทีเนี้ยเมื่อเราได้มาถึงจุดๆนึงเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยคิดว่าเราดิ้นรนทุกอย่างเนี่ยเพื่อตัวเองนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราถึงจุดที่เรามีความรู้สึกว่ามันอยู่ในจุดที่อยากแบ่งปันแล้วค่ะอยากจะหยิบยื่นแบ่งปันสองคำนี้เลยนะคะสองคำนี้เลยนะคะก็คือคำว่าคุณค่ากับโอกาสให้กับคนรอบข้างนะคะแล้วก็คือเชื่อเสมอนะคะว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเพราะว่าคนเนี่ยมีคุณค่าอยู่ในตัวเองนะคะแล้วก็มีศักยภาพมากเกินกว่าที่เราคิดซะอีกเราเป็นอะไรได้หลายๆอย่างมากกว่าที่เราคิดอย่างน้อยคือเบลเชื่อว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อชนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราชนะมาเพื่อเกิดต่างหากเพราะถ้าไม่ชนะก็ไม่ได้เกิดถูกไหมคะไม่ชนะสเปิร์มอีกหลายๆตัวก็คือไม่ได้เกิดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอะไรที่มนุษย์ทำได้เฮ้ยแบบฉันต้องทำได้อะไรที่มนุษย์ทำได้ฉันต้องทำได้และฉันต้องทำมันให้ได้ดีด้วยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเบลเชื่อเหลือเกินว่าคือเจตนารมณ์ของเราสองคนชีวิตที่เหลืออยู่นับจากนี้อยากจะให้มันผ่านพ้นไปด้วยการเติมเต็มและหยิบยื่นโอกาสแล้วก็คุณค่าที่ดีให้กับคนรอบข้างเพราะการให้มันคือการได้รับเสมอนะคะการให้คือการได้รับนะคะยิ่งให้มันจะยิ่งได้คำนี้ไม่เคยตายไปจากโลกนี้นะคะมีคุณอังชนาบอกว่าเอาเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังทุกวันเลยนะเผื่อน้องฟังแล้วจะได้หายจากโรคซึมเศร้าหายจากโรคซึมเศร้าหายแน่นอนค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราสองคนเป็นสาวพลังงานสูง สาวพลังงานสูงนะคะเรามี energy ตลอดเวลาคือมันจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบเราแต่เราก็จะบอกว่าเราทำยังไงเราถึงได้เป็นแบบนี้ทำไมเราถึงเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีสูงอยู่ตลอดเวลาทำไมคนที่อยู่ข้างๆเราเขาอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วอยากอยู่ด้วยอยู่แล้วทำไมเขามีความสุขค่ะเราให้อะไรกับผู้คนเหล่านั้นเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังแน่นอนแล้วทุกคนนะคะคอยติดตามเพราะว่ามันเป็นสาระดีๆจริงวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าบอกว่าสาระน้อยแต่เดี๋ยววันจันทร์มาชดเชยวันนี้อย่างแน่นอนนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกท่านเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์เพจของเรานะคะแล้วก็คือสัญญาว่าเราแบบคือจะอยู่เคียงข้างเพื่อเติมเต็มทุกด้านในชีวิตของทุกท่านเพราะเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็อยากจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดชีวิตนะคะค่ะก็ยังไงก็วันนี้เราสองคนก็คงต้องขอลาไปก่อนเนาะเปิดตัวอย่างกึ่งทางการเดี๋ยวมันจะเป็นทางการไปโอเคนะคะเดี๋ยวมีสาระแล้วมันจะเป็นทางการเกินไปนิดนึงโอเคนะคะถ้าวันนี้ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะค่ะก็ขอให้เราคุ้มครองทุกท่านนะคะหรือว่า
เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ไม่ใช่มุสลิมก็คือเราก็เป็นเพื่อนกันก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ท่านนับถือนะคะคุ้มครองทุกท่านนะคะแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปตลอดนะคะจนกว่าทุกท่านจะถึงฝั่งฝันร่วมกันนะคะไม่ว่าท่านจะมีจุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายใดๆในชีวิตก็แล้วแต่นะคะสำหรับวันนี้เบลกับต้าก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะนอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเค